อ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่หาดป่าตองนะครับจังหวัดภูเก็ตครับนักท่องเที่ยวเยอะครับหาดป่าตองคลื่นลมแรงครับเขาเล่นกันเยอะครับแต่ฝั่งโน้นก็ ครึ่งฟ้าครึ่งฝนนะครับฝนน่าจะตกฮะฝั่งโน้นฝั่งนี้โล่งๆนะครับหาดป่าตองครับที่นี่คือหาดป่าตองครับเดินชมไปเรื่อยๆนะฮะมีทั้งนักท่องเที่ยวจีนและฝรั่งครับถ้าคนเล่นน้ำก็สนุกฮะแต่มันร้อนเกินนะผมว่านะนะครับสปีดโบ๊ทครับมีทั้งอะไรนะพารามอเตอร์สปีดโบ๊ทโอ้ยเยครับตรงนู้นก็เป็นเรือเดินสมุทรฮะจอดเทียบท่าอยู่ทางโน้นครับจัดไปครับวิวบรรยากาศหาดป่าตองครับเพิ่งเคยมาเหมือนกันนะผมนี่ครับเขาฝั่งโน้นเขาบอกพี่เขาบอกว่าฝนตกแล้วฮะลงไปปลายภูเขาครับเดี๋ยวน่าจะลามฝั่งนี้ไม่รู้ตรงนี้เป็นสปีดโบ๊ทสำหรับให้เช่าอะบรรยากาศบนชายหาดครับวิถีชีวิตครับนักท่องเที่ยวฮะก็เขาก็จะเริ่มเก็บร่มเก็บเก้าอี้กันแล้วนะประมาณนี้ฮะ